วัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ By Voyage นะคะและนี่คือช่วงโตไปด้วยกันค่ะอ่านคอมเมนต์นะคะจากคลิป Recap 2022 ของเฟิร์นตรงกับความรู้สึกตัวเองเลยที่บอกว่าไม่เคยเป็นตัวเราที่ดีได้เลยอะไรเงี้ยทุกคนประสบความสำเร็จกันหมดเลยทุกคนแบบมีความสุขกันหมดเลยฉันเป็นคนเดียวเหรอที่ไม่มีความสุขถ้าเราผิดพลาดบ้างก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีเราไม่เก่งแค่เมื่อกี้เรายังไม่รู้ถ้าเมื่อไหร่ที่เสียใจก็มานั่งร้องไห้ไปด้วยกันนะคะคุณเฟิร์นคนเท่ก็ร้องไห้ได้สำหรับโตไปด้วยกัน EP นี้นะคะคนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะก็คือคนดูทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้เลยค่ะก็คือว่าจากคลิป Recap 2022 เนาะคือตอนนั้นอะมันเป็นช่วงที่เฟิร์นค่อนข้างดาวกับชีวิตมากๆแล้วก็มันเป็นการเล่าเรื่องราวชีวิตของปี 2022 ให้ทุกคนฟังนั่นแหละซึ่งมันก็จะมีช่วงที่มันอาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีเท่าไหร่ใช่ปะทีเนี้ยมันก็จะมีการแบบร้องไห้หรือว่าแบบแสดงมุมที่อ่อนแอของเฟิร์นให้ทุกคนได้เห็นเลยอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือมันมีคอมเมนต์ที่แบบบอกว่าตัวเองเป็นเหมือนเฟิร์นเยอะมากๆในด้านทั้งของการรู้สึกไม่รักตัวเองหรือว่าแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองหรือว่าแบบยอมคนอื่นมากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยและก็มีหลายคอมเมนต์มากๆเลยค่ะที่ให้กำลังใจให้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างที่เฟิร์นอ่านแล้วเฟิร์นรู้สึกว่าเฮ้ยมันสุดยอดมากๆอ่ะมันทำให้เฟิร์นคิดอะไรได้เยอะมากแล้วมันก็ทำให้เฟิร์นรู้สึกว่าถ้าเกิดมันมีคนที่รู้สึกเหมือนเฟิร์นหรือเป็นเหมือนเฟิร์นอยู่อ่ะแล้วมันก็มีอีกตั้งหลายคนที่พร้อมจะส่งกำลังใจให้อ่ะทำไมเฟิร์นถึงไม่ส่งต่อสิ่งที่เฟิร์นได้รับมาเยอะมากๆขนาดเนี้ยให้กับคนอื่นต่อไปล่ะเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้เฟิร์นอยากจะมาอ่านคอมเมนต์นะคะจากคลิป Recap 2022 ของเฟิร์นเพราะเฟิร์นก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ให้อีกหลายๆคนเช่นกันค่ะงั้นมาอ่านคอมเมนต์ไปด้วยกันนะคะคอมเมนต์แรกที่เฟิร์นจะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะก็ขอเลือกเป็นน้องวูสกายลี่ก่อนนะคะพี่เฟิร์นคะวันนี้ความรู้สึกของหนูแย่มากอยู่ๆน้ำตามันก็พรั่งพรูออกมาจนสะอื้นดังมากปกติเวลาร้องไห้จะร้องเงียบๆไม่อยากให้ใครรู้ว่าร้องแต่พอได้มองภาพรวมของตัวเองมาตลอดทั้งปีความรู้สึกผิดหวังซ้ำๆคาดหวังกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆจากคนรอบข้างที่อยากให้เขาเข้าใจความรู้สึกเราแถมสิ้นปีก่อนยังถูกหลอกอีกมันแย่มากๆหนูนิสัยเหมือนพี่เฟิร์นทุกอย่างเลยที่พี่เป็นคือหนูเป็นเลยพอดูคลิปนี้ตั้งแต่เปิดมาคือร้องไห้หนักมากมันคงสะสมไว้เต็มที่แล้วจริงๆหนูแคร์คนรอบข้างมากๆจนลืมแคร์ตัวเองเวลามีปัญหาก็โทษตัวเองหนักมากแล้วมันก็เก็บสะสมจนสุดท้ายวันนี้ร้องไห้หนักมากๆคำสอนที่พี่เล่ามันฮีลใจมากๆทำให้หนูคิดได้ว่าบางทีเราควรรักตัวเองให้มากขึ้นเลิกเก็บควรพูดออกมาบ้างหนูคิดว่ามันก็คงจะวนลูปไปเรื่อยๆแหละแต่มันจะต้องดีขึ้นขอบคุณคลิปนี้ที่ทำให้หนูมองย้อนตัวเองว่าอะไรที่มันแล้วไปแล้วก็เริ่มใหม่ขอบคุณคลิปนี้จริงๆค่ะคืออย่างที่เฟิร์นบอกเนาะว่าเฟิร์นเชื่อว่ามันมีหลายคนมากๆเลยที่รู้สึกเหมือนที่เฟิร์นรู้สึกเหมือนที่น้องคนนี้กำลังรู้สึกและหลังจากที่เฟิร์นอ่านคอมเมนต์นี้จบเฟิร์นไม่รู้ว่าน้องจะได้ดูคลิปนี้ไหมแต่เฟิร์นอยากจะบอกว่าเฟิร์นอยากส่งกอดให้น้องเขามากๆอ่ะมันเป็นอ้อมกอดจากคนที่เข้าใจกันจริงๆมันรู้ว่ามันแบบทรมานแค่ไหนกับการที่แบบเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในเมื่อวันนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่มันค่อนข้างที่จะกัดกินตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนตัวเองไปด้วยกันในปีนี้ใช่ไหมคะอย่างประโยคที่น้องบอกว่าแบบคาดหวังเรื่องเดิมๆซ้ำๆจากคนรอบข้างที่อยากให้เขาเข้าใจความรู้สึกเราใช่ไหมแต่ว่าประโยคต่อมาเนี่ยน้องก็มีบอกว่าควรรักตัวเองให้มากขึ้นเลิกเก็บและควรพูดออกมาบ้างมันก็อาจจะเป็นเหมือนที่เฟิร์นเป็นก็คือปกติจะเป็นคนไม่พูดแต่ก็รู้สึกว่าทำไมไม่มีใครเข้าใจฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแหละมันคือปัญหาเดียวกันเลยการที่เราไม่พูดแต่เรารู้สึกว่าทำไมคนไม่เข้าใจเราอยากจะให้เขาเข้าใจเราอะบางทีแบบตัวเราเองก็ต้องเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันพูดให้คนอื่นรู้ว่าแบบเรากำลังรู้สึกแบบนี้หรือคิดแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวิธีการพูดมันก็สำคัญอย่างที่เฟิร์นบอกไปแล้วว่าแบบคือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมอะทุกคนมันไม่ใช่ว่าแบบมีอะไรก็พูดออกมาเลยโดยที่แบบไม่ได้นึกถึงคนอื่นสุดท้ายแล้วเราสามารถพูดในสิ่งที่เราต้องการได้นะแค่เลือกวิธีพูดให้ดีให้แบบเราไม่เอาความเจ็บช้ำของเราไปส่งต่อให้คนอื่นวันนี้อาจจะยังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ไปพร้อมๆกันตัวเฟิร์นเองเนี่ยพยายามที่จะแบบ
แก้ไขเรื่องนี้อยู่ก็จะมีวันที่ทำได้แล้วก็มีวันที่ทำไม่ได้แต่สิ่งที่ดีขึ้นคือช่วงนี้ค่ะเฟิร์นให้อภัยตัวเองได้มากขึ้นในวันที่เฟิร์นทำได้เฟิร์นก็แบบเย้วันนี้ฉันกล้าที่จะพูดอันนี้อันนั้นแต่ว่าวันที่ทำไม่ได้คือแบบโอเควันแบบครั้งแรกๆเฟิร์นก็จะน้อยมากใช่ปะแต่ว่าเฟิร์นก็จะบอกตัวเองว่าวันนี้ทำไม่ได้นี่หว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่เราจะพยายามไปด้วยกันอ่านแค่คอมเมนต์เดียวก็ยาวมาขนาดนี้แล้วนะคะต้องบอกเลยว่า EP นี้อาจจะยาวมากๆ About Bam นะคะเขาก็บอกเหมือนกันบอกว่าเนี่ยเขาเป็นซึมเศร้าเหมือนเฟิร์นเลยเนาะแล้วก็พอเห็นชื่อคอนเทนต์เรารู้สึกว่าตรงกับความรู้สึกตัวเองเลยที่บอกว่าไม่เคยเป็นตัวเราที่ดีได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นชื่อคอนเทนต์ของเฟิร์นในคลิปรีแคปอะเนาะเฟิร์นประสบความสำเร็จหลายๆเรื่องเป็นคนที่ดีให้กับทุกคนเลยอะรอบตัวแต่ว่าเราลืมตัวเองไปเราไม่ได้เป็นคนที่ดีให้กับตัวเองและนั่นก็เป็นเป้าหมายปีนี้ของเฟิร์นนะคะเฟิร์นจะเป็นใบเฟิร์นที่ดีให้ตัวเองเริ่มจากการที่ฟังเสียงความต้องการหรือความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นแล้วก็กล้าที่จะพูดอะไรหลายๆอย่างเพื่อตัวเองแล้วก็กล้าที่จะให้ตัวเองมีความสุขโดยที่แบบไม่ได้คิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวเรามาดูสรุปรีแคปปี2023กันเนาะว่าแบบใบเฟิร์นจะเป็นใบเฟิร์นที่ดีให้ตัวเองได้หรือยังนะคะในปีนี้นะคะแล้วก็มีคนพักจีรานะคะเขาก็บอกเหมือนกันว่าเขาอันนี้สายคล้ายเฟิร์นคือเป็นคนที่ขี้เกรงใจไม่กล้าปฏิเสธกลัวไปหมดคิดแทนเขาว่าเขาจะโอเคไหมฟังแต่เสียงคนอื่นจนไม่มั่นใจในตัวเองแล้วมันก็กระทบหลายๆอย่างในชีวิตเนี่ยเรื่องนี้ล่าสุดเฟิร์นเพิ่งคุยกับเพื่อนสนิทเฟิร์นคนนึงนะคะที่แบบไปเที่ยวกับเฟิร์นค่อนข้างบ่อยในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็คุยกับพี่บอมด้วยในหัวข้อนี้ว่าเวลาที่ไปเที่ยวกับเฟิร์นรู้สึกยังไงหรอเพราะว่าเฟิร์นจะมีความแบบขี้เกรงใจมากๆอย่างเช่นแบบบางทีเฟิร์นก็จะแบบเฮ้ยไปก่อนเลยก็ได้นะทำก่อนเลยก็ได้กินก่อนเลยก็ได้อันนี้จะโอเคไหมหรือว่าอยากทำอย่างนี้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้นะเพื่อนก็บอกว่าแบบเฮ้ยจริงๆเที่ยวกับเฟิร์นมันดีนะแต่ว่าอยากจะให้เฟิร์นชิลแล้วก็รีแลกซ์กว่านี้อะไรเงี้ยไม่ต้องถามตลอดก็ได้ว่าแบบเฮ้ยอันนี้จะดีไหมอันนั้นหรือเปล่าหรือจริงๆถ้าไม่อยากทำอันนู้นอันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยอยากทำอะไรทำเลยแล้วถ้าเพื่อนอยากที่จะอยู่ตรงนั้นกับเราหรือถ่ายตรงนั้นกับเราหรือชิลตรงนั้นกับเราเขาก็จะอยู่แต่ถ้าเขาแบบมีอะไรของเขาที่อยากทำเขาก็บอกว่าเขาก็แค่จะพูดว่าอ๋อโอเคได้งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอะไรเงี้ยเฟิร์นไม่แน่ใจว่าคลิปนี้กับคลิปที่เฟิร์นไปเที่ยวคนเดียวเนี่ยอันไหนมันจะลงก่อนแต่ว่าสปอยหรือว่าเล่าสั้นๆก็คือพี่บอมก็จะพูดคล้ายๆเพื่อนเฟิร์นเลยว่าคือเฟิร์นเป็นคนที่มีความต้องการนะไม่ใช่เฟิร์นเป็นคนไม่มีความต้องการแต่เฟิร์นจะเป็นคนไม่พูดออกมาแต่เฟิร์นจะแบบยอม follow ตามอีกฝั่งก็ได้แต่ว่าก็จะมีความแบบหน่อยๆหม่นๆเทาๆนิดนึงว่าแต่จริงๆแล้วฉันน่ะต้องการแบบนี้แต่มันคือวงเล็บที่อยู่ในหัวอยู่ในใจของเฟิร์นคนเดียวเฟิร์นไม่พูดมันออกมาไงมันเลยทำให้บรรยากาศทุกอย่างหม่นไปหมดเลยค่ะพี่บอมก็เลยบอกเฟิร์นว่าจริงๆเธอก็แค่บอกพี่ก็ได้ว่าโอเคแบบแต่เฟิร์นยังอยากอยู่ตรงนี้ก่อนพี่บอมจะไปทำอะไรก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันอะไรเงี้ยเฟิร์นก็แบบเฮ้ยจริงเหรอจริงๆแล้วชีวิตมันง่ายแค่นั้นเองเหรอแค่พูดออกมาเองเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ในประมาณเดือนกว่าๆของปีนี้ที่ผ่านมาเฟิร์นก็เลยลองทุกคนเฟิร์นก็เลยลองพูดในสิ่งที่แบบเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นอยากจะอย่างเงี้ยแล้วพอพูดไปแล้วมันก็คือมันแค่นั้นเองอะแล้วทุกอย่างมันก็อ๋อแล้วโอเคแล้วก็จบแล้วเฟิร์นก็งงมากว่าแบบเฮ้ยมันง่ายแค่นั้นเองเหรอบางทีเราอาจจะคิดมากไปเองก็ได้ว่าเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันจะต้องเกิดปัญหาตามมาบางทีคือมันอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้ของคุณฟ้านะคะคุณฟ้าบอกมาว่าเป็นตัวเองแล้วก็รักตัวเองต่อไปอย่างน้อยเราจะได้โอบกอดตัวเองการมีคนรอบข้างที่ดีคือกำไรแต่การที่มีตัวเองโอบกอดตัวเองได้มากพอคือต้นทุนของเราทั้งหมดค่ะโหอ่านอันนี้แล้วมันแบบมันรู้สึกสว่างเลยอะทุกคนมันรู้สึกว่าก็จริงนะที่ผ่านมาแบบเราโอบกอดทุกคนคนนู้นคนนี้เศร้าเราแบบพร้อมที่จะโอบกอดหรือแม้แต่คนที่คอมเมนต์รูปเพจเฟิร์นเศร้าเฟิร์นก็พร้อมที่จะเมนว่าแบบก่อนนะคะซึ่งอันนี้เฟิร์นรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่ว่าแบบพิมพ์ไปอย่างนั้นแต่ที่เฟิร์นจะสื่อก็คือว่าแล้วทำไมเวลาที่เราเศร้าอะเราไม่สามารถโอบกอดตัวเองเราไม่เคยบอกตัวเองเลยว่าแบบกอดนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลยอะเราเอาแต่แบบโอบกอดคนรอบข้างจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพอมาอ่านคอมเมนต์นี้ก็เลยรู้สึกว่ามันจริงเหมือนกันนะที่การที่เราจะโอบกอดตัวเองได้อะมันคือต้นทุนแล้วมันคือสิ่งที่เราควรจะทำที่สุดอะแล้วมันแบบง่ายมากเลยอะแบบไม่เป็นไรนะใบเฟิร์นเนี่ยคืนทุนแล้วส่วนการที่เฟิร์นจะมีพี่บอมที่ดีเฟิร์นมีพ่อแม่ที่ดีเฟิร์นมีเพื่อนที่ดีเฟิร์นมีหลายๆคนที่ดีอ่ะมันคือกำไรอ่ะตัวเราเองอ่ะควรจะเติมเต็มตัวเองให้ได้ก่อนอ่ะแล้วการที่เราจะมีคนแวดล้อมที่มันดีหลังจากนี้มันคือกำไรชีวิตของเราแล้วอ่ะหลายๆคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำยากนะใช่ค่ะมันยากมากการที่โอบกอดตัวเองมันไม่ใช่แค่นี้หรอกมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแต่ว่าเราจะเริ่มทำไปด้วยกันค่ะค
คุณรัตยานะคะบอกว่าจากการที่ติดตามเฟิร์นมานานเนี่ยชอบการที่เฟิร์นเป็นคนที่มองคนเท่ากันแล้วก็อยากจะให้เฟิร์นมองตัวเองเท่ากับคนอื่นด้วยคือเขาก็เล่าให้ฟังเนาะว่าเขาเองก็เป็นคนแบบเฟิร์นเหมือนกันแล้วเขาก็บอกว่าปีนี้เขาตั้งใจจะหันมากอดตัวเองมารักตัวเองอนุญาตให้ตัวเองร้องไห้และให้อภัยตัวเองถ้าเมื่อไหร่ที่เสียใจก็มานั่งร้องไห้ไปด้วยกันนะคะคุณเฟิร์นคนเท่ก็ร้องไห้ได้ชอบมากเลยค่ะคุณรัตยาขอบคุณมากๆคือมันเป็นสิ่งที่แบบอ่านแล้วว่ะอีกแล้วอะว่าที่ผ่านมาเฟิร์นมองคนเท่ากันมาตลอดเฟิร์นให้เกียรติทุกคนเท่ากันไม่ว่าจะอาชีพไหนได้เงินเดือนเท่าไหร่หรือว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเด็กเป็นคนแก่เป็นอะไรเฟิร์นมองทุกคนเท่ากันคือเฟิร์นให้เกียรติทุกคนในฐานะมนุษย์เท่ากันหมดเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเฟิร์นกลับชอบกดตัวเองเราจะมองว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นเสมอเพราะว่าเรามักจะไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เราคิดว่าเขาอยู่เหนือกว่าเราเขามีเงินมากกว่าเราเขามีfollower มากกว่าเรายอดวิวมากกว่าเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรู้สึกว่าตัวเองอะตัวเล็กแล้วก็ด้อยกว่าเขาเสมออะไรอย่างเงี้ยพอมาอ่านคอมเมนต์นี้แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆเราแค่มองว่าเราก็เป็นมนุษย์เหมือนเขาที่สมมตินะเราก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เหมือนเขานี่หว่าเราไม่เห็นต้องมองเลยว่าเราอะมียอดคนฟอลเท่านี้แล้วก็ยอดวิวเท่านี้เพราะฉะนั้นเราแบบเล็กกว่าเขาก็แค่นั้นเองไม่ใช่หรอมาต่อกันที่คุณ Little Snow White นะคะคนนี้เป็นแบบท็อปแฟนเลยมาคอมเมนต์เฟิร์นบ่อยมากๆจนเฟิร์นก็จำชื่อได้นะคะเราไม่สามารถทำอะไรให้คนอื่นชอบได้หมดหรอกแต่ที่ทำได้คือเราต้องมีพลังให้ตัวเองตลอดเวลานะซึ่งแบบมันก็จริงอะอย่างคล้ายๆคอมเมนต์ก่อนแหละที่เราต้องอบกอดตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบการที่มีคนอื่นที่ดีมันคือกำไรทั้งนั้นแต่ว่าเราจะต้องเป็นตัวเองที่ดีให้กับตัวเองอันนั้นคือต้นทุนที่เราจะเติมเต็มตัวเองได้ก็ชอบนะคะโอเคค่ะมาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะของคุณ Bubble Gum นะคะคือตอนแรกเนี่ยเขาก็จะบอกแหละว่าการที่ดูเฟิร์นเนี่ยเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนได้เห็นเพื่อนไปทำอะไรสักอย่างแล้วก็มาเล่าให้ฟังเนาะซึ่งขอบคุณมากจริงๆมีหลายคอมเมนต์เลยนะคะที่บอกว่าแบบชอบดูเฟิร์นเพราะรู้สึกเหมือนดูเพื่อนซึ่งมันคือความตั้งใจของเฟิร์นเลยอะเฟิร์นอยากจะให้เฟิร์นได้เป็นเหมือนคนในชีวิตของคนที่ดูอยู่ตอนนี้เฟิร์นไม่ได้อยากเป็นแบบดาราที่แบบจับต้องได้ยากหรืออะไรอะเฟิร์นอยากจะเป็นเพื่อนกับทุกคนอะเวลาที่ทุกคนคอมเมนต์อะเวลาทุกคนเห็นการตอบกลับอะเฟิร์นไม่มีแอดมินคอยตอบกลับคอมเมนต์นะคะเฟิร์นเป็นคนตอบเองทุกคอมเมนต์ในทุกช่องทางเลยยกเว้นแค่อินบ็อกซ์ที่แบบถามรายละเอียดงานหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่าจะมีแอดมินแต่ว่าในการคอมเมนต์ช่องทางต่างๆโซเชียลต่างๆของเฟิร์นอะเฟิร์นตอบเองหมดเลยเพราะฉะนั้นบางทีถ้าตอบคอมเมนต์ช้าหรือไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนที่ใช้ใจในการตอบเยอะค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่มีการตอบผ่านๆเฟิร์นจะใช้เวลาว่างมากจริงๆในการแบบนั่งอ่านและตอบในสิ่งที่อยากตอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์กันมานะคะเฟิร์นชอบประโยคนี้มากเลยค่ะเขาบอกว่าให้เฟิร์นคุยกับตัวเองเยอะๆว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรสิ่งที่สังคมพยายามหล่อหลอมเรามันใช่เราจริงๆไหมแล้วถ้าเราไม่ทำมันจะส่งผลกับชีวิตเรามากหรือเปล่าถ้าไม่ทำจะดีกับเรากว่าไหมให้ลองชั่งน้ำหนักดูและไม่ว่ายังไงก็ตามเราทุกคนเกิดมาเพื่อจะมีความสุขนะคะเฟิร์นจะบอกว่าประโยคสุดท้ายค่ะที่บอกว่าเราทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุขเนี่ยเฟิร์นชอบประโยคนี้เพราะว่าเป็นประโยคเดียวกับที่จิตแพทย์เคยบอกเฟิร์นตอนที่เฟิร์นหาจิตแพทย์เนาะมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขนั่นคือหน้าที่ของคุณแล้วความสุขของคนอื่นมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องไปแบกรับเพราะมนุษย์ทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำให้ตัวเองมีความสุขเช่นกันตอนที่ฟังบอกตรงๆนะว่าเฟิร์นก็แบบเฮ้ยไม่ได้ดิเราอยากให้คนอื่นมีความสุขนี่เราก็ต้องทำให้คนอื่นมีความสุขสิเพราะถ้าเราไม่ทำมันจะเห็นแก่ตัวจนผ่านมาถึงวันนี้น่าจะผ่านไปประมาณแบบ3 ปีมั้งหลังจากที่จิตแพทย์พูดประโยคนั้นถึงวันนี้เฟิร์นเข้าใจเลยเว้ยว่ามันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวเลยนะที่จะไม่แบกความสุขของคนอื่นขอแค่เราไม่ต้องไปทำให้แบบเขาเดือดร้อนก็พอเราอยากทำให้คนอื่นมีความสุขได้แต่อย่าไปคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำให้ทุกคนมีความสุขลองดูลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูก็คิดว่าคำพูดนี้น่าจะแบบมีประโยชน์อะไรบ้างหรือถ้าทุกคนไม่เห็นด้วยหรือยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะเรามาลองคุยกันดูค่ะคอมเมนต์นี้นะคะจากนางสาวใบไม้นะคะก็บอกว่าถ้าคุณเป็นแค่ดาราคนหนึ่งเราก็จะคิดว่าทำไมชีวิตคุณถึงดีจังเพอร์เฟกต์จังแต่คุณทำให้เห็นว่าทุกคนมีปัญหาเหมือนกันทุกคนมีความอ่อนแออันนี้เป็นสิ่งที่เฟิร์นตั้งใจที่จะทำนะคะเพราะว่า
ในโซเชียลอ่ะเรามักจะเห็นว่าแบบคนทุกคนประสบความสำเร็จกันหมดเลยทุกคนแบบมีความสุขกันหมดเลยทุกคนมีบ้านทุกคนมีรถทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดีทุกคนได้กินดีอยู่ดีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะทำให้หลายๆคนอ่ะรู้สึกกดดันตัวเองว่าฉันเป็นคนเดียวเหรอที่ไม่มีความสุขซึ่งโอเคแหละเขาไม่ได้ผิดที่เขาอยากจะลงแต่ในสิ่งที่ดีเฟิร์นเองก็ลงนะเวลาที่เรามีความสุขเราแบบเนี้ยตกแต่งบ้านเรามีบ้านสวยๆเราก็อยากลงนึกออกปะเรามีแฟนที่ดีที่น่ารักเฟิร์นก็คลั่งรักเพราะฉะนั้นเฟิร์นถึงบอกว่าเราอย่าไปแบบรู้สึกโทษคนอื่นที่เขาแบบมีชีวิตที่ดีหรือลงแต่อะไรดีๆเลยค่ะทุกคนจะมีวันที่ร้องไห้แต่เขาแค่ไม่ได้มาบอกคุณแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเฟิร์นเลยอยากจะทำคอนเทนต์ที่มันอาจจะไม่ได้มีความสุขอย่างเดียวให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันว่าวันที่เฟิร์นสุขก็มีแต่วันที่เฟิร์นทุกข์เฟิร์นก็มีเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่มันจะมีขึ้นมีลงมีสุขมีทุกข์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่เรารู้แล้วว่าเราเป็นแบบไหนเป็นยังไงมันดีมากๆแล้วค่ะเพราะการที่เรารู้ตัวเองแล้วมันก็จะทำให้เราแบบอยากที่จะเปลี่ยนตัวเองนั่นแหละมันคือก้าวแรกของการที่จะเปลี่ยนตัวเองให้ได้เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมาเติบโตไปด้วยกันนะคะพูดเหมือนสรุปปิดบล็อกแต่ยังไม่ปิดค่ะยังอีกยาวเลยค่ะพร้อมฟังกันต่อไหมคะคอมเมนต์ต่อมาจากคุณเต็มหทัยนะคะที่บอกว่าคาดหวังก็ได้นะคะความคาดหวังก็ยังเป็นพลังให้ชีวิตได้เพียงแค่เราควรรู้ยอมรับถึงความคาดหวังแล้วปรับให้พอดีค่อยเป็นค่อยไปอันนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะคือเหมือนคลิปที่แล้วเฟิร์นพูดเนาะแบบเฟิร์นไม่อยากคาดหวังแล้วจะได้ไม่ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่เวลาที่เฟิร์นปรึกษาพี่บอมว่าแบบเฟิร์นไม่อยากคาดหวังแล้วว่าเฟิร์นไม่อยากผิดหวังพี่บอมก็จะพูดเหมือนคอมเมนต์นี้เลยว่าจริงๆแล้วมันไม่มีทางหรอกที่เราจะไม่คาดหวังเวลาที่เราตั้งใจทำอะไรสักอย่างเราคาดหวังอยู่แล้วว่ามันจะต้องออกมาดีแต่ว่าเราควรให้ความคาดหวังมันเป็นพลังให้เราแบบไปต่อจริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าความคาดหวังมันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้ไม่ผิดไม่แย่แต่เราแค่ต้องหาความบาลานซ์ซึ่งนั่นแหละค่ะที่ยากเดี๋ยวเราจะมาพยายามไปด้วยกันนะคะถ้าเกิดว่าใครทำได้หรือมีเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้นะคะโอเคมาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปคุณอัญญาอารักษ์นะคะจริงๆแล้วคอมเมนต์ยาวนะแต่ว่าเฟิร์นจะขออ่านช่วงหนึ่งมาละกันนะคะเขาบอกว่าอยากให้มองผลตอบรับคือถ้าเกิดว่ามีคนเข้าใจมากขึ้นจากสิ่งที่เราทำอาจจะไม่เยอะแต่ส่งผลต่อชีวิตคนอื่นนะคะบางคลิปของคนอื่นที่อาจไม่มีอะไรแต่ยอดวิวเยอะหลายคลิปเป็นคลิปกระแสเป็นกระแสอยู่สักพักก็ไปแต่ของคุณเฟิร์นเป็นคลิปที่จะอยู่ไปเรื่อยๆค่ะย้อนไปดูอีก3ปีก็เชื่อว่าจะยังไม่ล้าสมัยและสามารถดูได้ตลอดอีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะที่คล้ายๆกันจากคุณทิกเกอร์แพนเขาบอกว่าสิ่งที่แมสคือสิ่งที่สั้นๆไร้สาระถ้าคุณเฟิร์นมองว่าแมสคือความสำเร็จเราอยากให้คุณลองปรับมุมใหม่เพื่อให้มีความสุขมากขึ้นดีไหมคะลอง appreciate ดูจากเรามองว่ายอดวิวก็คือยอดวิวคุณเฟิร์นลองมองว่ายอดวิวคือคนที่กำลังมานั่งดูสิคะ100วิวให้ลองนึกว่า100คนมานั่งดูคุณถ้ารวมกันมันเยอะมากนะคะอย่าคาดหวังว่าเราจะต้องแมสถึงจะสำเร็จเป็นตัวเองอดทนแล้ววันนึงมันจะออกผลถ้าคุณมั่นใจว่าคอนเทนต์คุณมีคุณภาพกลุ่มคนดูก็คือกลุ่มคุณภาพนะคะ2คอมเมนต์นี้มีความคล้ายกันตรงที่แม้ยอดวิวมันอาจจะไม่เยอะแต่ว่ามันอาจจะส่งผลต่อคนอื่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอมาคิดดูแล้วมันก็จริงบางคลิปของเฟิร์นที่มันแมสมากๆมีนะคลิปของเฟิร์นที่แมสมากๆแบบอยู่ดียอดวิวเยอะมันก็มีหลายคลิปที่แบบไม่มีอะไรเลยซึ่งจริงๆแล้วเฟิร์นขอบคุณทุกยอดวิวเป็นหลักล้านหรืออะไรก็ตามนะคะมันมีความหมายแหละแต่ถามว่าจริงๆแล้วบางคลิปมันแค่แบบเฟิร์นทำอันนู่น6หรืออะไรด้วยซ้ำมันไม่ใช่คลิปที่ตั้งใจแบบคลิปนี้ด้วยซ้ำคลิปเนี้ยที่ดูอยู่เฟิร์นคิดว่าคนดูไม่น่าจะถึง10,000 คนด้วยซ้ำแต่ว่าเฟิร์นเชื่อว่าจะมี1 2 3 4 5หรือน่าจะสักเกิน10 คนแหละมั้งที่ดูคลิปนี้แล้วก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นเราอยากจะรักตัวเองมากขึ้นเราอยากจะอะไรมากขึ้นก็ตามซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นมันมีความหมายมากๆเลยนะการที่เฟิร์นจะเปลี่ยน mindset ของคนสักประมาณแบบ10 คนก็แล้วกันขอแค่10 คนที่ดูอยู่ตอนนี้ที่รู้สึกว่าอยากจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเขามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นอันนั้นมันคือสิ่งที่อาจจะมีความหมายมากกว่าเฟิร์นได้100,000 วิวหรือ1 ล้านวิวจากคลิปนี้ด้วยซ้ำพอคิดอย่างนี้แล้วมันก็สบายใจจริงๆแล้วก็เฟิร์นชอบมากเลยนะคะกับประโยคที่บอกว่าเหมือนมองว่ายอดวิว100 วิวเนี่ยมันคือคน100 คนที่นั่งฟังเฟิร์นเอาจริงๆทุกวันนี้ยอดวิวเฟิร์นอยู่ที่หลักแค่แบบหลักพันด้วยซ้ำนานๆจะไปแตะ10,000 ทีเฟิร์นน้อยมากเลยเพราะว่าเฟิร์นตั้งใจทำคลิปมากแล้วเฟิร์นก็เห็นว่าคลิปหลายๆคนคือแบบ
แทบไม่มีใครต่ำกว่า10,000อันนี้คือพูดถึงแบบอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบเป็นศิลปินดาราหรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะยอดวิวเขาก็จะ10,000 ถึงแสนแต่ในขณะที่เฟิร์นอยู่หลักพันนะเฟิร์นเสียใจมากๆเลยนะแต่ว่าพอมาคิดอย่างที่คนนี้บอกว่าแบบสมมติของเฟิร์นหลักพันอะสิ่งที่เฟิร์นพูดมันมีคน 1,000 คนที่เขากำลังฟังอยู่เลยนะเว้ยมันน้อยหรอเฟิร์นถามพี่บอมว่าถ้าเราบอกว่าคน10,000 คนกำลังดูคลิปเฟิร์นอะเฟิร์นจับคน 10,000 คนมานั่งฟังอะมันจะใหญ่แค่ไหนหรอเหมือนตอนนั้นพี่บอมบอกอยู่นะว่ามันคือแบบถ้า10,000 คนนี่คือสนามอะไรนะราชมังได้ไหมหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยมันใหญ่โตอะมันไม่ได้แบบแค่แบบ10,000 วิวหรือว่า1,000 วิวอย่างนี้เฟิร์นคิดขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยที่แบบทำให้เฟิร์นคิดว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขอะมันคือคนอะมันคือคนที่เป็นคนจริงๆอะสว่างวาบจริงๆค่ะยังไม่หมดค่ะยังอยู่ด้วยกันอยู่หรือเปล่าคะคุณพิษณีค่ะโหอันนี้คือเฟิร์นแบบไฮไลท์แบบแทบทุกตัวอักษรเลยนะคะอันนี้เลือกไม่ได้จริงๆอย่าโบยตีตัวเองด้วยยอด engage เลยค่ะเราชอบดูคอนเทนต์ละเอียดละออแบบนี้มากเลยแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีเวลาของมันพอเราเห็นคลิปนี้เรารีบเซฟไว้ดูทีหลังเลยค่ะเพราะรู้ว่าตอนนั้นตัวเองไม่มีสมาธิพอไม่พร้อมที่จะดูแต่เมื่อไหร่ที่พร้อมเราก็จะตั้งใจดูทุกครั้งเลยเดี๋ยวขอพูดถึงท่อนนี้ก่อนตอนแรกเราเป็นคนที่น้อยใจมากๆแบบบางทีแบบปล่อยคลิปออกไปแบบ1 ชั่วโมงคนดูแบบ100 200 300คือมันแบบมันเสียใจมากอะแต่ว่าพอมานั่งคิดดูมันก็จริงอย่างที่เขาบอกซึ่งเพื่อนเฟิร์นก็เคยพูดนะว่าแบบแกเวลาที่เพลงที่เราแบบชอบอะมันปล่อยออกมาเราจะไม่ฟังตอนนั้นนะแต่เราจะรอจนเราถึงบ้านหรือเราจะรอจนแบบเราได้อยู่ที่เงียบๆเพื่อที่จะได้ตั้งใจฟังมันจริงๆแล้วฟังมันอย่างแบบดื่มด่ำจริงๆอะเพราะเพลงนั้นมันมีความหมายมากเกินกว่าที่เราจะไปฟังมันแบบผ่านๆบนรถไฟหรือที่เสียงดังๆเพื่อเราพูดเราก็รู้สึกว่าเพลงนั้นมันคงมีความหมายกับแกมากเลยเนาะอะไรเงี้ยแต่วันนี้พอมันมีคนมาคอมเมนต์เราแบบนี้เหมือนกันนะซึ่งมันคือแบบความหมายเดียวกันเลยคือเขาอยากจะรอดูคลิปเราในตอนที่เขารู้ว่าเขาพร้อมที่จะดูพร้อมที่จะตั้งใจดูอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเฮ้ยแสดงว่าคอนเทนต์เรามันไม่ใช่คอนเทนต์ผ่านๆเนาะมันเป็นคอนเทนต์ที่แบบคนอยากจะตั้งใจดูจริงๆอ่ะเขาถึงจะมากดดูของเราอ่ะแล้วเขาก็บอกต่อเนาะบอกว่าความคาดหวังน่ากลัวมากเลยนะคะแต่ปล่อยให้ชีวิตได้เป็นชีวิตบ้างชีวิตคือทุกวันปัจจุบันตอนนี้คือประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ผลลัพธ์ไม่ใช่ขาวหรือดำไม่ใช่ดีหรือไม่ดีมองให้มันกลมๆมากขึ้นดีไหมคะถ้าเราผิดพลาดบ้างก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีเราไม่เก่งแค่เมื่อกี้เรายังไม่รู้มันจริงมากเลยอะแบบมันไม่ใช่ว่าเราไม่ดีหรือเราไม่เก่งอะแค่เมื่อกี้เราไม่รู้อะการผิดพลาดบ้างมันแบบมันไม่เป็นไรอะช่วงหลังเฟิร์นก็จะพยายามบอกตัวเองเหมือนกันค่ะว่าแบบไม่ต้องเก่งแบบ100%ไม่ต้องเก่งที่สุดดีที่สุดก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันไม่สนุกเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้พัฒนาแล้วอะไรเงี้ยก็จะพยายามคิดแบบนี้พอทำไม่ได้ก็จะบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวค่อยลองใหม่ความสนุกอยู่ตรงที่ว่าแบบพรุ่งนี้ฉันจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น challenge เล็กๆให้ตัวเองแล้วก็ไม่โทษตัวเองในวันที่ตัวเองทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะคอมเมนต์ต่อมาจากคุณอารยานะคะคืออันนี้เฟิร์นไฮไลท์มาบางส่วนนะคะเขาบอกว่าเรารู้สึกว่าผู้ชมที่ชอบดูคอนเทนต์ของคุณเฟิร์นยังเป็นส่วนน้อยคนที่จะมานั่งดีฟทอล์กกันได้ชอบในรายละเอียดต้องเป็นคนที่เจริญทางจิตใจและปัญญาแล้วประมาณนึงยอดวิวของคุณเฟิร์นมีแต่ผู้ชมคุณภาพจะมีคนแย่ๆเข้ามาบ้างสักพักเขาก็จะไปเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ของเขาไม่เข้าใจความเป็นคุณไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนยอดวิวหลายล้านเพราะถ้าไปถึงจุดนั้นจริงๆคุณเฟิร์นจะต้องเจอผู้ชมที่ไม่มีคุณภาพเข้ามาทำร้ายจิตใจคุณเหมือนเดิมและมันอาจจะทุกข์กว่าเดิมอีกจะบอกว่าคอมเมนต์เนี้ยเล่าเลยว่ามันเป็นสิ่งที่เฟิร์นคุยกับพี่บอมเหมือนกันค่ะคือเฟิร์นเคยบอกพี่บอมว่าคนดูเฟิร์นนี่เขาเป็นแบบคนที่ดีมากๆคนที่มีคุณภาพมากเลยอะแบบคอมเมนต์แบบดูอย่างคอมเมนต์รีแคป2022ก็ได้ทุกคนโอบกอดเฟิร์นจากคอมเมนต์อะอันนี้เฟิร์นพูดจริงๆนะว่าเวลาที่เฟิร์นอ่านคอมเมนต์อะเฟิร์นร้องไห้ตลอดเลยถามพี่บอมได้เลยแบบอ่านไปร้องไห้ไปแต่มันคือร้องไห้ด้วยความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราเศร้ามากๆแล้วมีเพื่อนเข้ามากอดเราอะเราร้องไห้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันแทบจะไม่มีคอมเมนต์แบบแย่ๆเลยถามว่ามีไหมมีค่ะมีบ้างมันก็จริงอะในวันนี้เฟิร์นอาจจะเติบโตช้าแต่คนที่เฟิร์นกวาดเข้ามาให้แบบอยู่ในแอเรียนี้ของเฟิร์นแอเรียไบโวยัชของเฟิร์นนะคือกลุ่มคนที่แบบมีคุณภาพมากๆเลยอะแล้วเฟิร์นก็นั่นแหละเฟิร์นก็คุยกับพี่บอมว่าถ้าเฟิร์นเจอคอมเมนต์แย่ๆเยอะอะเฟิร์นไม่แน่ใจว่าตัวเองจะรับมือได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยพอมาเจอคอมเมนต์นี้อีกอะมันก็ยิ่งตอกย้ำในสิ่งที่เฟิร์นคิดว่ามันจริงอย่างที่เฟิร์นคิดจริงๆด้วยว่าการที่เฟิร์นค่อยๆเติบโตไปแบบ
มีคุณภาพกับคนที่มีคุณภาพไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันอาจจะดีแล้วก็ได้ค่อยๆเติบโตแต่ว่าเราก็กรองคนที่อยู่กับเราจริงๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นคนที่ดูอยู่ตอนนี้ขอบคุณมากๆนะคะอย่าเพิ่งปิดคลิปค่ะยังไม่จบแค่อยากขอบคุณเฉยๆมาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปจากคุณยุวดีนะคะจริงๆแล้วเป็นคอมเมนต์ที่ยาวมากๆเลยแต่ว่าเฟิร์นขอไฮไลท์บางส่วนมานะคะเขาบอกว่าคุณใบเฟิร์นโชคดีมากที่มีทีมที่ดีสามีที่เป็นแบ็คที่ดีขอให้มีความสุขกับสิ่งที่มีนะคะรู้ไหมว่าไม้ดูดไม้เหล็กดูดเหล็กทองดูดทองเสมอถ้าเราอยากรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงให้ดูที่คนที่ล้อมรอบตัวเราแสดงว่าตัวคุณใบเฟิร์นดีกว่าที่ตัวเองคิดเกี่ยวกับตัวเองไว้มากมายมหาศาลนะคะอันนี้คือหลักความจริงหลักวิทยาศาสตร์และหลักสัจธรรมถ้าให้เฟิร์นแปลจากแบบความเข้าใจของเฟิร์นเนี่ยหรือจากความเชื่อของเฟิร์นเนี่ยก็คือว่าคนเราศีลเสมอกันก็จะดูดเข้าหากันค่ะคนที่ศีลไม่เสมอกับเราเขาก็จะอยู่กับเราได้แค่ช่วงนึงแล้วก็วันนึงพอศีลมันไม่เสมอกันมากๆเนี่ยมันก็จะผละออกจากกันอยู่ดีมันก็จริงอย่างที่คุณยุวดีพูดเลยค่ะว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นยังไงให้ดูว่าคนรอบข้างเราเป็นคนประมาณไหนอะไรเงี้ยพอเฟิร์นหันไปดูอะทุกวันนี้เฟิร์นอาจจะไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะหรือว่าคนรอบข้างเยอะมากแต่เฟิร์นเชื่อว่าคนที่อยู่ข้างเฟิร์นตอนนี้เป็นคนที่แบบมีคุณภาพมากๆเลยค่ะแล้วก็ยังมีต่อนะเขาบอกว่าชีวิตคนเรามันสั้นอยู่กันไม่ถึงอายุขัยไม่เกิน100 ปีเราทุกคนบนโลกนี้ไม่มีใครรู้อนาคตตัวเองว่าระหว่างวันพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาถึงตัวเราก่อนกันดังนั้นดีที่สุดคือขอให้มีความสุขมากๆและรักตัวเองมากๆนะคะมันดีมากเลยอะเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆเลยค่ะคุณซิลเวอร์ไลท์นะคะบอกว่าแบบในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพราะมีคุณเฟิร์นเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆเราเริ่มดูช่องคุณแล้วทำให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นเราอยากให้คุณเฟิร์นใจดีกับตัวเองเยอะๆเรื่องงานเราไม่รู้ว่าเราจะให้คำแนะนำที่ดีได้หรือเปล่าอยากให้คิดว่าต่อให้เรายังไม่ประสบความสำเร็จในวันนี้แต่มันดีมากที่คุณคิดจะเริ่มทำและลงมือกับทำมันเราอยากให้คุณเฟิร์นรู้ว่าทุกคนที่ติดตามช่องรักคุณมากจริงๆนะคะแต่บางครั้งพวกเราอาจจะไม่ได้เม้นไม่ได้แชร์หรือว่าไม่ได้ดูทุกคลิปแต่ช่องคุณเป็นช่องที่เราไม่เคยคิดจะกด unfollow เลยสักครั้งอยากดูคุณเติบโตไปพร้อมๆกันเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องนะคะเฟิร์นดีใจมากเลยอะเฟิร์นถามตัวเองอยู่บ่อยมากๆเลยค่ะว่าแบบทุกวันนี้ฉันกำลังทำอะไรอยู่ในช่วงที่เฟิร์นนอยเรื่องยอดวิวน้อยอะไรเงี้ยเฟิร์นก็ถามตัวเองว่าทุกวันนี้กูแม่งทำอะไรอยู่วะสิ่งที่กูทำแม่งไม่ได้เป็นประโยชน์กับใครเลยอะไรอย่างเงี้ยพอมาอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เฟิร์นคิดมันไม่จริงอ่ะมันไม่ใช่ว่าไม่เป็นประโยชน์อ่ะเนี่ยอย่างคุณซิลเวอร์ไลท์เองเขาก็บอกว่าเฟิร์นเป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้เขาอยากจะพัฒนาตัวเองในทางที่ดีขึ้นซึ่งเฟิร์นแบบมันดีมากเลยอ่ะแล้วจริงๆมันมีอีกหลายคอมเมนต์เลยนะอันนี้คือเฟิร์นกรุ๊ปปิ้งแบบคอมเมนต์เนาะซึ่งอันนี้อยู่ในหมวดที่แบบของคนที่มาคอมเมนต์แล้วบอกว่าแบบอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเฟิร์นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเฟิร์นจะลองอ่านต่อนะคะคอมเมนต์นี้จากคุณแซนดี้เป็นภาษาอังกฤษเนาะI would greatly advise you to continue being yourself because you have been a role model to many people, including myself. I know number is very important factor for you as you are influencer, but please always remember quality over quantity. Though your videos with less attention has more views, there are videos that people will watch and forget within a week or two, just like other videos released by influencers with millions of views. It is the videos with the meaningful comments that the viewer will take to heart and have an impact on their lives. Please continue doing what you love and most importantly, be yourself. The world is mean these days.and need more people like you เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มีคำไหนอ่านผิดบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแต่ว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่แบบสุดยอดมากๆเลยอะเฟิร์นชอบประโยคนึงนะที่เขาบอกว่า quality over quantity มันเป็นประโยคที่เฟิร์นไว้บอกตัวเองตลอดเลยว่าแบบ quality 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 not quantity อย่างสิ่งที่เฟิร์นเริ่มทำหลังจากอ่านคอมเมนต์นี้ก็คือว่าเฟิร์นลดการลงวิดีโอนะคะจาก2 คลิปต่ออาทิตย์เป็น1 คลิปต่ออาทิตย์เพราะว่าเฟิร์นอยากจะค่อยๆประณีตแล้วก็ละไมละมุนละไมกับการแบบทำทีละคลิปให้มันแบบสุดยอดไปเลยอะเพราะว่าบางทีแบบเหมือนช่วงก่อนพอทำ2 คลิปอะมันก็จะมีอันที่หลุดหรืออันที่อะไรแล้วก็ต้องแบบช่างมันถึงเวลาต้องออนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็ออนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ชอบอย่างหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าแบบมันมีหลายวิดีโอที่แบบวิวเยอะๆอะแต่ว่าคนก็จะดูแล้วก็ลืมมันไปในแบบอาทิตย์2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวิดีโอที่มันมีความหมายมากๆกับคนดูที่คนดูจะแบบซึมซับเข้าไปในหัวใจหรือแม้แต่ว่ามีผลกับชีวิตของพวกเขาอะมันก็มีไม่กี่วิดีโออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้โลกมันแบบอาจจะแบบใจร้ายมามากแล้วโลกอะมันต้องการคนแบบเฟิร์น อาจจะแปลไม่ได้สวยงามมากแต่มันก็แบบประมาณนั้นอะมันแบบมันดีมากเลยอะมันมีคอมเมนต์ของคุณเฉลิมขวัญ นะคะที่บอกว่าแบบเฟิร์นเป็นแรงบันดาลใจหลายๆอย่างของเรามากๆหลายคลิปหลาย knowledge หลายข้อคิดเห็นที่นำเสนอมามันดีมากแล้วก็มีคุณค่ามากๆคุณยูตะนะคะพี่เป็นคนที่ทำให้อาการซึมเศร้าของหนูดีขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งยาเลยนะหนูอยากบอกพี่ว่าพี่คือยาวิเศษของหนูนะพี่เฟิร์นใครจะมองว่ามันเวอร์หรือมันยังไงก็ช่างแต่พี่ทำให้หนูกลับมาสดใสกลับมามีชีวิตชีวากลับมามีความสุขได้ก็เพราะรอยยิ้มของพี่เฟิร์นเลยนะคะโหตอนที่อ่านคอมเมนต์นี้เฟิร์นร้องไห้เลยรู้ป่ะเพราะว่าอย่างที่เฟิร์นบอกอะว่าเฟิร์นถามตัวเองมาตลอดว่าแบบเราทำอะไรอยู่สิ่งที่เราทำมันมีความหมายกับใครบ้างอะไรเงี้ยแต่พอมารู้ว่าแบบเฮ้ยเราทำให้คนที่เป็นซึมเศร้าอะดีขึ้นได้โดยไม่ต้องพึ่งยาเลยเหรอแค่พูดก็จะร้องไห้แล้วอะแต่ว่ามันคือความรู้สึกที่พิเศษมากๆตัวเฟิร์นเองอะเป็นซึมเศร้าเหมือนกันอย่างที่หลายๆคนรู้แล้วก็เฟิร์นพูดมาตลอดว่าพี่บอมเป็นคนที่ทำให้เฟิร์นไม่ต้องกินยาไม่ต้องกลับไปหาหมออีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาคือคนที่ทำให้เฟิร์นรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะอยู่ข้างเฟิร์นแล้วมันจะไม่มีอะไรที่แย่สุดๆเกิดขึ้นแน่นอนถ้าคนนี้แบบยังอยู่ตรงนี้อะพอเฟิร์นรู้ว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งคนที่มีความหมายของอีกคนได้ขนาดนั้นเหมือนกันอะมันตื้นตันใจมากมันแบบมันรู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกพิเศษมากๆเลยค่ะอันนี้คือจะร้องไห้ด้วยความสุขนะ ไม่ได้แบบทุกข์เหมือนอันที่แล้วแบบอันนี้คือตอนนี้คือแบบมีความสุขมากเลยค่ะขอบคุณนะตายแล้วเหมือนแบบตอนแรกเฟิร์นนึกว่าจะหมดแล้วแต่จริงๆยังมีอีกหลายหน้าเลยโอเคค่ะอยู่กันยาวๆนะคะน้องเมย์เนี่ยเป็นน้องที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็ถ่ายคลิปด้วยกันนะคะตอนคอนเทนต์เที่ยวกับคนพิการนะคะน้องบอกว่าขอฝากสิ่งที่หนูพูดกับตัวเองและคนอื่นบ่อยๆก็คือการยอมรับตัวเองเคารพตัวเองคาดหวังได้แต่ต้องยอมรับกับความผิดหวังให้เป็นพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางความสุขชีวิตเราก็เท่านี้เป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์เนาะที่ย้ำเตือนกับพวกเราว่าคาดหวังได้แต่ก็ต้องผิดหวังให้เป็นแล้วก็มีจากคอนเทนต์ที่แล้วที่เฟิร์นแบบค่อนข้างเครียดว่าแบบเฮ้ยเฟิร์นเป็นคนที่ทำอะไรละเอียดไปหรือเปล่าอย่างคลิปนี้คือยาวมากเลยอะเฟิร์นอ่านทุกคนแบบละเอียดมากถึงแม้ว่าเฟิร์นจะพยายามกรองแล้วให้น้อยที่สุดก็ตามแต่มันก็ละเอียดอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วเฟิร์นก็เครียดมากว่าแบบการเป็นคนละเอียดเกินไปของเฟิร์นมันแบบอาจจะเป็นคนที่ทำให้เฟิร์นไม่น่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้นะคะเฟิร์นกรุ๊ปปิ้งคอมเมนต์ที่บอกว่าแบบจริงๆการเป็นคนละเอียดเนี่ยมันดีแล้วเนาะอย่างเช่นคุณธานิกาก็บอกแบบชอบความจริงใจความตั้งใจชอบที่เฟิร์นเป็นตัวเอง 100%ชอบที่เป็นคนดีเทลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคุณจุนทา XPR ก็บอกเหมือนกันบอกว่าชอบที่เฟิร์นเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้อยากให้เฟิร์นเปลี่ยนตัวเองเพราะเป็นอย่างเงี้ยมันดีแล้วมันก็สัมผัสได้จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บอกว่าจริงๆอ่ะเห็นคลิปรีแคป2022มา10 กว่าวันแล้วก็รวมถึงคลิปอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเห็นแจ้งเตือนตั้งแต่วันแรกที่ลงแต่ว่าก็ค่อยดูก็เก็บไว้ก่อนแล้วผ่านมาหลายวันถึงเพิ่งจะเปิดดูอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นคลิปที่ต้องตั้งใจแล้วก็ละเอียดอ่อนจริงใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ว่าเพราะว่าคลิปไม่น่าสนใจเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้เวลากับมันดูด้วยใจไม่อยากฉาบฉวยอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอมเมนต์ที่คล้ายๆกันกับคอมเมนต์ที่เราอ่านแล้วเนาะแล้วมันก็เป็นการตอกย้ำให้เฟิร์นรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะที่ยอดวิวมันน้อยหรือมันไม่ได้พุ่งเร็วมากแต่ลงคลิปครั้งแรกอ่ะมันก็อาจจะเพราะคอนเทนต์เรามันเป็นสิ่งที่แบบคนอยากจะตั้งใจดูจริงๆพอเฟิร์นคิดอย่างนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะคนนี้ก็คอมเมนต์ดีมากเลย I Heart Washington นะคะเขาบอกว่าน้องเฟิร์นกำลังอยู่ในช่วง glowing pain ซึ่งทุกคนมันก็จะมีจุดนี้แล้วมันก็จะมีได้หลายช่วงชีวิตตราบใดที่เรายังมีเรื่องต้องเรียนรู้แล้วเราก็จะผ่านมันไปให้ได้เราอาจจะต้องเลือกทางเดินที่เราตัดสินใจไปแล้วทำทุกสิ่งปรับทัศนคติให้สอดคล้องกับทางเดินนั้นๆที่เราเลือกเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราลังเลเราจะก้าวไม่พ้นสักทีสำหรับพี่ความสงบสุขของจิตใจสำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่นใดได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทิ้งสัมภาระทางใจที่มีแต่ทำให้เราหนัก
ออกไปเคยมีคนเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าตอนนี้อากาศดีแล้วเราไม่ออกไปเดินชมนกชมไม้กลัวแต่ว่าฝนจะตกแล้วถือร่มไว้ตลอดเวลาเราจะสูญเสียวันที่ดีๆไป1วันเต็มแล้วก็ทิ้งโค้ดที่ดีมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษอีกแล้ว เขาบอกว่า What is success? To laugh often and much, to win the respect of intelligent people and the affection of children, to earn the appreciation of honest critics and endure the betrayal of false friends, to appreciate the beauty, to find the best in others, to leave the world a bit better, whether by a healthy child, a garden patch, or a redeemed social condition, to know even one life has breathed easier because you have lived. This is to have success. ถ้าเกิดอ่านคำไหนผิดขอโทษนะคะแต่ว่าใจความเนี่ยมันคือการที่ถามว่าอะไรคือการประสบความสำเร็จที่ผ่านมาเราอาจจะมองภาพใหญ่ๆมาโดยตลอดเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วการประสบความสำเร็จอะมันอาจจะเป็นแบบจุดเล็กๆเรื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบการที่ได้หัวเราะมากขึ้นหาข้อดีของคนอื่นเจอ appreciate กับความสวยงามอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นความ success ได้แล้วอะมันทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะคำว่า success อะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งใหญ่ๆในชีวิตแบบการมีบ้านมีรถอย่างเดียวหรือว่าการที่จะต้องแบบเป็นที่หนึ่งในหลายๆอย่างเสมอไปแต่ว่าบางทีมันง่ายแค่นั้นเองนี่มีคนนี้นะคะคุณทิรามิสุนะคะก็บอกแบบเฟิร์นเป็นคนที่มีเส้นความคาดหวังกับทุกเรื่องมีเส้นวัดกับทุกสิ่งซึ่งจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นลองคิดให้สั้นขึ้นมีความสุขกับอะไรเล็กๆได้ง่ายขึ้นดีกว่าแล้วก็มองให้เห็นว่าอะไรคือความคาดหวังของเราแล้วก็ปล่อยมันไปบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำที่ดีค่ะที่เฟิร์นว่าหลายๆคนที่แบบมีปัญหาเหมือนเฟิร์นก็คือมีมาตรวัดกับทุกอย่างอะที่เราอาจจะต้องยอมลดมันบ้างอะไรเงี้ยเหมือนเฟิร์นเป็นคนที่มี KPI ในการวัดทุกอย่างจริงๆด้วยอะไรเงี้ยบางทีแบบมันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้เนาะต่อมานะคะคุณซาร่ามูลเลอร์จริงๆเขาบอกว่าเขาอยู่ที่เยอรมันจนแบบแทบจะลืมภาษาไทยหมดแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยไม่เก่งด้วยแต่ว่าเขาก็พิมพ์มาให้เฟิร์นแบบยาวมากเลยค่ะก็จะขอไฮไลท์อ่านบางอย่างเนาะเพราะว่าวิดีโอตอนนี้ก็แบบยาวมากๆแล้วจริงๆนะคะคือเขาก็บอกแหละว่าอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ควรปล่อยเพราะว่าชีวิตอยากใช้มันคือตอนนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้หรือไม่ใช่ปีหน้าเนาะแล้วเขาก็บอกว่าวิดีโอของเฟิร์นมันอาจจะละเอียดเกินไปสำหรับคนสมัยนี้ก็จริงแต่ว่าพอเปิดดูแล้วดูแบบไม่เลื่อนผ่านเลยคือดูจนจบปีนี้เรียนจบแล้วก็เลยย้อนไปดูคลิปต่างๆของเฟิร์นเพื่อเป็นแรงบันดาลใจทั้งในเรื่องของสถานที่แล้วก็แนวการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอยากจะตามรอยไบโวยาจแล้วก็อยากจะบอกว่าแบบถึงแม้ว่าตัวเขาจะเป็นยอดวิวน้อยนิดแต่อยากบอกว่าชอบทุกตรงของใบเฟิร์นเลยความจริงใจการให้ข้อคิดกับคนดูหรือคลิปกินคลิปเที่ยวก็อยากตามเป็นคนที่ข้อมูลแน่นเสียงสบายหูอยากให้มองอีกมุมว่าสิ่งที่พี่ใบเฟิร์นมีมันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีได้มันเกิดจากน้ำพักน้ำแรงแล้วก็อยากจะให้ทำคลิปดีๆออกมาอีกเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นถึงแม้ว่าจะเป็นคนกลุ่มน้อยอยู่ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้เฟิร์นชอบมากเลยค่ะปิดท้ายว่าถ้าชีวิตมันดีไปซะทุกอย่างมันก็คงน่าเบื่อแย่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดอยู่อย่างมีความสุขกับคนที่เรารักอย่าวางแผนมากเพราะ life is what happens while you are busy making other plans ดีมากถ้าจำไม่ผิดคือเฟิร์นอ่านโค้ดนี้แหละมันเลยทำให้เฟิร์นรู้สึกว่าว่ะถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรดิก็เอาไปเป็น challenge ของวันต่อไปถ้าทำได้หมดแล้วชีวิตก็ไม่เหลือ challenge แล้วมันคงน่าเบื่ออะไรเงี้ยก็ทำให้เฟิร์นมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ทำให้เฟิร์นกล้าบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรในวันที่แบบเฟิร์นยังทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยมีคุณลินนะคะเฟิร์นชอบประโยคนึงของเขาว่าเพจของทุกคนไม่เท่ากันไม่ต้องรีบมากค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะมันก็คล้ายๆที่เฟิร์นเคยบอกทุกคนมาตลอดว่าแบบเฟิร์นอาจจะเป็นต้นไม้ที่ยังไม่เบ่งบานในตอนนี้แต่ว่ามันก็คงไม่ได้แปลว่าต้นไม้ต้นนี้จะไม่เบ่งบานเฟิร์นเองก็คงจะมีช่วงเวลาเบ่งบานในสักวันอะไรเงี้ยมันก็คือเรื่องของเพจชีวิตที่ไม่เท่ากันจังหวะชีวิตของทุกคนที่ไม่เท่ากันประมาณนั้นนะคะชอบคนนี้มากเลยค่ะคุณดิซิสสินะคะบอกว่าเขานิสัยคล้ายเฟิร์นแล้วก็เพิ่งรู้มาไม่นานวันนี้ว่าแบบเฮ้ยกูเอาทุกอย่างไม่อยู่ว่ะบางอย่างมันก็ต้องยอมปล่อยหรือว่าต้องลองขอความช่วยเหลือบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าโลกนี้ตอนนี้มันเร็วไปหมดเลยมันมีคนที่รีบโตรีบด้วยรีบเด่นรีบดังมันเลยทำให้เราต้องรีบตามแล้วมันก็เหนื่อยแล้วก็กดดันมากๆสิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือต้องดึงสติตัวเองก็ต้องรีบรู้ทันตัวเองมันก็ยากแหละในช่วงที่เวลามันดาวอะไรเงี้ยแต่ว่า
เขาก็บอกว่าอยากให้เฟิร์นลองดูว่าแบบเฮ้ยเฟิร์นมีบ้านหลังใหญ่เฟิร์นมีสามีที่แสนดีคนรอบข้างที่ดีได้ใส่เสื้อผ้าที่ตัวเองชอบได้กินของอร่อยที่อยากกินปวดหลังก็ได้ไปนวดพอคิดแบบนี้ได้ไม่กี่วินาทีมันก็ทำให้มีความสุขแล้วก็เบาสบายมากๆจริงค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแค่ว่าจริงค่ะโอเคมาอ่านคอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้กันนะคะคุณ Sandy Palace นะคะบอกว่า trying to impress others will not only make you lose yourself and may also lose those who love you for who you are keep being you and maintaining those who love you มันจริงมากเลยอะอย่างที่เฟิร์นบอกเนาะว่าปีที่ผ่านมาเฟิร์นหลงทางไปกับการที่อยากจะมี follower เยอะๆยอดวิวเยอะๆเพราะฉะนั้นทิศทางการทำคอนเทนต์ของเฟิร์นมันอาจจะมีแบบสิ่งที่เปลี่ยนไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ถึงกับว่ากลายเป็นว่าเฟิร์นไม่ได้เป็นตัวเอง 100% นะแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่เฟิร์นชอบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยการทำคลิปแบบพยายามที่จะตลกพยายามที่จะเลวพยายามที่จะแบบโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเฟิร์นขนาดนั้นแล้วมันก็ไม่แปลกเลยอะที่ยอดวิวมันไม่ขึ้นเพราะว่าหลายๆคนที่ดูเฟิร์นมาตั้งแต่แรกเขาอาจจะไม่ได้ตามเฟิร์นเพราะเฟิร์นเป็นคนตลกไม่ได้ตามเฟิร์นเพราะเฟิร์นเป็นคนโบ๊ะบ้าอะไรอย่างเงี้ยพอเฟิร์นเป็นคนแบบนั้นเขาก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่คลิกหรือว่าเขาก็อาจจะไม่ได้อยากดูในขณะเดียวกันพอมันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเฟิร์นเป็นตัวเฟิร์นจริงๆมันก็อาจจะทำออกมาได้ไม่ตลกขนาดนั้นคนใหม่ๆก็ไม่ได้เข้ามาดูเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนแบบจริงๆเราก็เหมือนเสีย2ทางอะเราเสียความเป็นตัวเองด้วยแล้วเราก็เสียคนที่เข้ามาดูเพราะเขาชอบเราในแบบที่เราเป็นตัวเองจริงๆในตอนแรกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีนี้เฟิร์นเชื่อว่าทุกคนจะได้เห็นใบเฟิร์นที่เป็นใบเฟิร์นจริงๆมากขึ้นทุกคนอาจจะเริ่มได้เห็นบ้างแล้วเนาะในคลิปก่อนคลิปนี้ที่ออนในช่วงปีนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นคลิปที่เฟิร์นพยายามจะกลับมาเป็นตัวเองกลับมาช้าลงกลับมาแบบค่อยๆแล้วก็ยังเป็นคนที่แบบละเอียดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถึงวันนี้ที่ถ่ายคลิปนี้ยอดวิวก็ยังไม่ได้แบบมากขึ้นกว่าเดิมก็ยังอยู่หลักพันอยู่อะไรอย่างเงี้ยฟลุกๆหน่อยก็อาจจะขึ้นมาแตะหลักหมื่นได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เฟิร์นรู้สึกตอนนี้คือเฟิร์นมีความสุขมากขึ้นค่ะเพราะว่าเฟิร์นได้ดูคอนเทนต์ตัวเองแล้วเฟิร์นรู้สึกว่าอุ้ยมันดีจังเลยอุ้ยเพลงเพราะจังเลยอุ้ยแบบตกแต่งน่ารักจังเลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองพยายามไม่ได้เห็นแบบความแบบฝืนอะไรของตัวเองได้ดูตัวเองในคลิปแล้วรู้สึกมีความสุข แม้ว่ามันจะเป็นคลิปที่ยอดวิวหลักพันอะแต่มันก็เป็นคนตั้ง 1,000 กว่าคนที่นั่งดูเฟิร์นอยู่แล้วสิ่งที่เฟิร์นพูดไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเฟิร์นจริงๆอะแต่สิ่งที่ทุกคนได้รับอะไม่ว่าจะข้อคิดหรือการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะส่งผลกับชีวิตของคนที่ดูอยู่มากกว่าความตลกที่แบบโอเคได้มีความสุขแบบนึงแล้วก็ผ่านไปแต่ว่าสิ่งที่เฟิร์นให้คนดูบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่เปลี่ยน mindset เขาแล้วทำให้เขามีความสุขกับชีวิตของเขาไปอีกนานแสนนานซึ่งมันน่าจะแบบเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากกว่าการที่ได้ขำแป๊บๆแล้วก็จบแล้วก็ไปหาเรื่องขำต่อเรื่องใหม่อะไรเงี้ยขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆเฟิร์นไม่สามารถหยิบทุกคอมเมนต์มาอ่านได้หมดเพราะว่าขนาดอันนี้จริงๆเฟิร์นหยิบมาน้อยมากเลยนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันมาแบบนานมากๆเลยเนาะแต่ทุกคอมเมนต์ทำให้เฟิร์นในวันนี้มีความสุขมากขึ้นเยอะมากๆจริงๆเดี๋ยวมันคงจะมีวันที่เฟิร์นทุกข์อีกแล้วก็จะมีวันที่เฟิร์นมีความสุขอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่คาดหวังอะไรมากมายค่ะขอแค่ในวันนี้เฟิร์นมีความสุขมันก็โอเคละคลิปนี้น่าจะยาวมากๆแล้วงั้นเฟิร์นจะต้องไปทำธุระแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันประมาณนี้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบดูแล้วอยากจะคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ได้เลยอย่างที่บอกว่าเฟิร์นอ่านแล้วก็ตอบด้วยตัวเองตลอดแล้วก็อยากจะให้คอมเมนต์เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเฟิร์นอยากจะเป็นเพื่อนกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คอมเมนต์กันมานะคะอัปเดตให้เฟิร์นฟังหน่อยนะว่าชีวิตของทุกคนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างแชร์กันมาหน่อยนะของเฟิร์นก็มีเรื่องที่จะเล่าประมาณนี้แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เฟิร์นแล้วก็ทุกๆคนได้เติบโตไปด้วยกันอย่างที่เฟิร์นตั้งใจนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า